ค่ะโอ้โหชุ่มฉ่ำใหญ่เลยคอหักเลยอ่ะต้นข้อพรรษาโอ้โหโดนฝนไม่ได้ออกไปเก็บเขาเข้ามาบอลสีหักระเบียงค่ะระเบียงนกฝนตกลินค่ะสารต้นไม้ถูกฝนต้นไม้ได้รับน้ำต้นบอลเขาพ้นจากหน้าแล้งค่ะช่วงหน้าแล้งเขาดรอปลงเยอะเลยพอเขาเจอฝนเขาก็สดชื่นขึ้นมาชุ่มฉ่ำจังเลย